นี่นะคะผักซีเราเอาไว้ทำพันสวยงามรอยจะได้เวลาเก็บแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์อีกสัก 4-5 วันเราอาจจะทำการเก็บหรือเอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าเราจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ค่ะผักชีเราใส่ออมกับแซบใส่ยางกับแซบนิดหนึ่งหอมสุดยอดเลยผักชีเราปลูกเองกินเองนี่แหละค่ะปลูกน้อยเพราะได้เก็บเนาะอยากให้ทุกคนมีพื้นที่ก็เอาโรยไว้นะคะติดง่ายพร้อมแค่มีดินเอาเมล็ดพันธุ์โรยก็จะติดเลยค่ะนี่แล้วก็เก็บส่วนที่เหลือเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ขยายปีหน้านะคะนี่ดอกมันก็จะสวยงามมากนะคะนี่เบิ่งเด้อทุกคนผักสีเราถ้าเป็นดอกไม้มันก็จะสวยอีกแบบนึงนะคะนี่งดงามนี่แหละเกษตรอินทรีย์ปลูกไว้จะเอาขยายพันธุ์ไม่ได้ปลูกไว้ขายครับปลูกไว้จะเก็บกินนี่ละอยู่สวนทงไฮทงน้าเนาะพ่อบ่ได้ซื้อมีออมก็เก็บมาออมมีหยังก็เก็บมาค่ะส่วนที่เหลือเฮาก็ไว้ใช้เก็บเอาแนวไว้ขยายพันปีหน้าสุดยอดภูมิปัญญาชาวบ้านนี่นะคะบ่ต้องซื้อ